สวัสดีครับทุกคนคุณมีรางปลั๊กพ่วงที่สวิตช์รางปลั๊กกดแล้วแสงไฟที่สวิตช์ไม่ติดหรือไม่มีไฟเข้าแบบนี้ไหมครับบางคนอาจคิดว่าต้องทิ้งแล้วใช่ไหมครับหรือบางทีก็ทนใช้แบบเว้นช่องที่ไฟไม่ติดนั้นไปทำให้รางปลั๊กนั้นใช้งานได้ไม่เต็มที่ผมจะเริ่มจากรางปลั๊กอันนี้ก่อนมันมีช่องเสียอยู่1ช่องผมจะวัดไฟในแต่ละช่องให้ดูนะครับลองใช้ไขควงวัดไฟดูมันมีไฟทุกช่องเลยการใช้ไขควงวัดไฟวัดในกรณีนี้จะบอกไม่ได้ว่าช่องไหนเสียต้องใช้มัลติมิเตอร์วัดดูจึงจะชัดเจนช่องที่เสียวัดไฟได้ประมาณ160โวลต์จริงๆแล้วอาการแบบนี้แค่เปลี่ยนสวิตช์ที่เสียใช้เงินหลัก10 บาทก็กลับมาใช้ใหม่ได้เหมือนเดิมแล้วก่อนเริ่มการเปลี่ยนสวิตช์เปิดปิดรางปลั๊กพ่วงต้องถอดปลั๊กออกจากไฟบ้านทุกครั้งเพื่อความปลอดภัยนะครับจากนั้นก็ไขน็อตด้านล่างเพื่อเปิดฝาออกการเดินสายไฟด้านในสายไฟเข้าหรือลายสายสีขาวจะมาผ่านปุ่มรีเซ็ตตัวสีดำใหญ่ๆเป็นอันดับแรกมันคือ Overload Protector หรือ Circuit Breaker ครับถ้าเราใช้ไฟเกินที่กำหนดกดลดความร้อนด้านในจะตัดวงจรเพื่อป้องกันไฟไหม้และเมื่อแก้ไขการใช้ไฟเรียบร้อยแล้วก็กดปุ่มรีเซ็ตสีแดงนี้เพื่อต่อวงจรใหม่ได้ครับตัวถัดไปที่ต่อถัดจากปุ่มรีเซ็ตและต่อคล่อมสายลายกับสายนิวทรัลสีดำที่วิ่งเข้ามาจากสายปลั๊กภายนอกมี2ตัวสี่เหลี่ยมมันคือคาปาซิเตอร์ทำหน้าที่กรองสัญญาณรบกวนหรือ noise filter ให้กระแสไฟเรียบขึ้นนิ่งขึ้นและอีกตัวกลมๆมันคือวาริสเตอร์ตัวป้องกันไฟกระชากหรือ surge protection โดยจะดักแรงดันที่สูงเกินไปไม่ให้ไปทำอันตรายอุปกรณ์ไฟฟ้าครับสายไฟหลักด้านในจะมีอยู่3เส้นคือ 1. สายลายเส้นสีน้ำตาลจากปุ่มรีเซ็ตจะวิ่งไปรอที่ขั้ว1ของสวิตช์ทุกตัวเมื่อคุณเปิดสวิตช์ไฟจะไหลผ่านสวิตช์ลงไปที่ขาของเต้ารับ 2. สายนิวทรัลสายสีดำที่เปลี่ยนเป็นสายสีน้ำเงินที่ขา3ของสวิตช์ตัวแรกในรูปจะเห็นสายสีน้ำเงินต่อจากขา3ของสวิตช์ต่อพ่วงกันไปทุกเต้ารับแบบขนานเพื่อให้ครบวงจร 3. สายดินหรือสายกราวคือเส้นสีน้ำตาลจากสายภายนอกแล้วเปลี่ยนเป็นสีขาวลากยาวผ่านตรงกลางเต้ารับทั้ง3ตัวเพื่อความปลอดภัยกรณีไฟรั่วครับงั้นเรามาเริ่มการเปลี่ยนสวิตช์กันโดยต้องถอดสวิตช์เก่าที่เสียออกมาก่อนมาดูตัวสวิตช์ที่เราจะใช้กันครับสวิตช์แบบนี้มันคือสวิตช์3ขาแบบที่มีไฟโชว์ซึ่งแต่ละขามีหน้าที่แตกต่างกันชัดเจนขาที่1ขาไฟเข้าหรือขา L input ขาที่2เป็นขาไฟออกหรือขา output เป็นขาลายที่ออกไปที่โหลดหรืออุปกรณ์ไฟฟ้าของเราขาที่3ขา N เป็นขานิวทรัลใช้สำหรับให้หลอดไฟนีออนในตัวสวิตช์ติดครบวงจรซึ่งมักจะมีสีที่แตกต่างอย่างเช่นตัวนี้ก็มีสีทองเหลืองส่วนอีก2ขาก็เป็นสีเงินปกติไฟที่เราเห็นติดสว่างตอนเปิดสวิตช์เป็นหลอดนีออนไม่ใช่ LED ที่ต้องเป็นหลอดนีออนเพราะมันทำงานได้ดีกับไฟ AC แรงดันสูง220โวลต์โดยไม่ต้องแปลงเป็น DC ก่อนเหมือนกับ LED แถมยังมีความทนทานมากกว่า LED หลักการทำงานของสวิตช์คือเมื่อกดสวิตช์ไฟจะไหลจากขาเข้าไปที่ขาออกเข้ารางปลั๊กในขณะเดียวกันไฟนีออนจะติดเพราะครบวงจรระหว่างขา L และ N สรุปง่ายๆคือสวิตช์มี3ขาเพราะต้องต่อให้ครบวงจรสำหรับหลอดนีออนที่ตัวสวิตช์นั่นเองแม้เราไม่ต่อขา N ที่ตัวสวิตช์ไฟนีออนที่ตัวสวิตช์จะไม่ติดแต่ก็มีไฟเข้าสามารถใช้งานช่องเสียบปลั๊กนั้นได้เพราะเราแค่ไม่ได้ต่อขา N นิวทรัลให้ไฟนีออนที่สวิตช์ครบวงจรเท่านั้นเองแต่ขาลาย Input และ Output เราต่อปกติกระแสไฟก็ยังผ่านสวิตช์ไปที่เต้ารับได้นั่นเองเวลาซื้อก็หาดูสวิตช์เปิดปิดขนาด 15x20 มิลลิเมตรแบบที่มีไฟนีออนอันละประมาณ10 กว่าบาทผมจะเอาสวิตช์ใหม่ใส่เข้าไปแทนอันเดิมแล้วก็เข้าขั้นตอนการบัดกรีต่อสายให้ถูกต้องเริ่มจากนำสาย L ภายในรางปลั๊กรวมทั้งขาของคาปาซิเตอร์และวาริสเตอร์ต่อเข้าที่ขา Input ของสวิตช์จากนั้นนำสายที่ไปเลี้ยงรางปลั๊กต่อเข้าที่ขา Output แล้วต่อสายลายจากตัวรีเซ็ตเข้าที่ขา Input ด้วยนำสายนิวทรัลต่อเข้าที่ขาที่3ของสวิตช์ต้องระวังอย่าต่อ L สลับกับ N เพราะจะทำให้มันเกิดการลัดวงจรเมื่อเรากดสวิตช์ปิดฝาพออยู่แล้วให้ลองทดสอบก่อนเสียบปลั๊กแล้วกดสวิตช์ไฟที่สวิตช์ก็สว่างปกติมีไฟเข้ามาที่เต้ารับวัดดูทุกช่องก็ได้227โวลต์และเมื่อปิดสวิตช์วัดได้17โวลต์เหตุที่ไม่เป็น0
ก็เพราะว่าตัวคาปาซิเตอร์ที่ต่อตรงสายลายกับนิวท่อมันทำหน้าที่เหมือนตัวเก็บประจุด้วยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราวัดไฟได้17โวลต์แม้เราปิดสวิตช์แล้วก็มีเรื่องการเหนี่ยวนำทางไฟฟ้าของสายลายที่ต่อที่สวิตช์ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้วัดค่าโวลต์ได้ตอนปิดสวิตช์ด้วยเมื่อวัดค่าได้เป็นปกติแบบนี้แล้วเราก็ปิดฝาให้แน่นและขันน็อตให้ครบเลยผมจะเปลี่ยนสวิตช์ของรางปลั๊กอีกอันต่อเลยนี่ครับมีสวิตช์เสียอยู่2ตัวไฟไม่ติดไม่มีไฟเข้าและมีวงจรการเดินสายไฟภายในคล้ายๆกันเดี๋ยวผมจะแสดงให้เห็นว่าถ้าไม่ต่อสาย N ที่ตัวสวิตช์ก็ยังมีไฟเข้าที่ช่องเสียบนั้นและใช้งานได้ตามปกติก่อนอื่นก็เอาสวิตช์ตัวเก่าออกก่อนเอาสวิตช์ใหม่ใส่เข้าไปด้วยการบัดกรีขาทั้ง3ของสวิตช์ให้ถูกต้องตามที่พูดไปแล้วทั้ง L ขาเข้า L ขาออกแต่ผมจะเว้นยังไม่บัดกรีต่อขา N วัดไฟช่องที่ไม่ได้ต่อขา N ได้225ถึง226โวลต์เป็นปกติโดยไฟที่ตัวสวิตช์ไม่ติดทำให้เห็นว่าการต่อขา N ที่ตัวสวิตช์ก็เพื่อทำให้ไฟติดสว่างที่ตัวสวิตช์เท่านั้นงั้นผมจะบัดกรีขา N ของตัวสวิตช์ให้เรียบร้อยนะครับเมื่อบัดกรีเรียบร้อยครบหมดแล้วก็ปิดฝาหลังทดสอบกันตอนนี้สวิตช์ทุกตัวสามารถใช้งานได้เป็นปกติแล้วแค่นี้สวิตช์รางปลั๊กของเราทั้งหมดก็กลับมามีความสว่างทุกตัวและใช้งานได้ทุกช่องเสียบแล้วถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ